ลองนึกภาพตามนะคะแบบคาสิโนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมตะเข็บชายแดนดูเผินๆมันก็คือโครงสร้างพื้นฐานหรืออาคารพาณิชย์ทั่วไปที่คึกคักไปด้วยผู้คนอืมครับแต่จู่ๆท้องฟ้าก็ถูกแหวกด้วยเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงอย่าง Gripen ที่บินโฉบเข้ามาแล้วปล่อยอาวุธนำวิถีเข้าโจมตีอาคารแห่งนี้ด้วยความแม่นยำระดับจับวางเลยโอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวนะครับใช่ค่ะคำถามที่เด้งขึ้นมาในหัวทันทีเลยก็คืออาคารพลเรือนอย่างคาสิโนเนี่ยมันกลายร่างเป็นเป้าหมายทางยุทธวิธีระดับที่ต้องใช้เครื่องบินรบขั้นสูงสุดเข้าจัดการได้อย่างไรซึ่งนั่นเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของรายงานฉบับนี้เองครับเพราะเหตุการณ์ที่คาสิโนเป็นเพียง1 ใน 7สมรภูมิหลักที่ถูกบันทึกไว้ในชุดข้อมูลที่เรากำลังดูกันอยู่ฮะรายงานฉบับนี้คือการบันทึกยุทธวิธีการรบที่ซับซ้อนมากๆเป็นการปะทะที่ไม่ได้มีแค่การตั้งแถวยิงกันตามแนวชายแดนแบบสมัยก่อนแล้วแต่มันเป็นการรบแบบ3 มิติที่เชื่อมโยงทั้งบนฟ้าบนบกแล้วก็ในทะเลเข้าด้วยกันเลยครับแต่มั่นคือภารกิจของเราในการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ค่ะเราจะนำบันทึกการเข้าตีทั้ง7สมรภูมิตามลำดับในเอกสารมากางดูทีละจุดเลยเพื่อถอดรหัสว่ายุทโธปกรณ์แต่ละชิ้นถูกเลือกมาใช้ทำไมครับผมกลไกทางฟิสิกส์และยุทธวิธีเบื้องหลังคืออะไรแล้วทำไมรายงานข่าวถึงนิยามเหตุการณ์นี้ว่าสงครามชายแดนเต็มรูปแบบน่าสนใจมากครับโอเคค่ะเรามาค่อยๆแกะข้อมูลเรื่องนี้กันดีกว่าได้เลยครับเริ่มจากจุดไหนดีครับงั้นเรามาเริ่มแกะสมการนี้จากจุดแรกตามที่รายงานระบุไว้เลยค่ะสมรภูมิภูมะเขืออำเภอกันทรักษ์จังหวัดศรีสะเกษข้อมูลระบุชัดเจนว่าจุดนี้มีการโจมตีทางอากาศที่หนักที่สุดเลยนะคะเป็นจุดที่เดือดมากครับคือฝั่งหนึ่งส่งทั้งเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon และ Gripen ขึ้นฟ้าไปพร้อมๆกับการยิงกดดันจากภาคพื้นดินด้วยจรวดหลายลำกล้อง SR-4 MLRS ครับผมแล้วก็มีปืนใหญ่อัตราจร M758 ด้วยเป้าหมายทั้งหมดนี้พุ่งเป้าไปที่จุดเดียวคือฐานปืนใหญ่และฐานยิงจรวด BM-21 ของอีกฝ่ายใช่ครับโฟกัสไปที่จุดนั้นเลยคือมันเหมือนกับการส่งทั้งพญาอินทรีจากบนฟ้าและรถปราบดินขนาดหนักจากภาคพื้นดินเข้าไปจัดการอุปสรรคพร้อมๆกันเลยนะคะดิฉันสงสัยตรงนี้ค่ะว่าไงครับในเมื่อเป้าหมายคือฐานบนพื้นดินทำไมเราไม่ใช้แค่ปืนใหญ่ยิงสวนกลับไปคะทำไมถึงต้องเล่นใหญ่ถึงขั้นเรียก F16 หรือ Gripen มาจัดการเลยสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของเป้าหมายอย่าง BM21 ก่อนครับมันไม่ใช่ปืนใหญ่สนามที่ตั้งแท่นยิงอยู่กับที่นะครับอ้าวแล้วมันทำยังไงคะคือมันคือระบบจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งบนรถบรรทุกครับจุดเด่นของมันคือยุทธวิธีที่เรียกว่า shoot and scoot หรือก็คือยิงแล้วเพ่นนั่นเองครับอ๋อยิงปุ๊บหนีปั๊บแบบนี้ล่ะคะถูกต้องครับมันสามารถขับรถเข้ามาในพื้นที่วางพิกัดสาดจรวดหลาย10 ลูกออกไปภายในเวลาไม่กี่10 วินาทีแล้วขับหลบหนีออกจากพื้นที่ทันทีก่อนที่ควันจากท้ายจรวดจะจางหายไปซะอีกครับโหแปลว่าถ้าใช้ปืนใหญ่ยิงสวนไปกว่ากระสุนจะตกถึงพื้นรถเป้าหมายก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วสิคะเนี่ยใช่เลยครับระยะเวลาที่เป็นหน้าต่างแห่งโอกาสหรือที่ทางทหารเรียกว่า Q chain ในการจัดการเป้าหมายแบบนี้มันสั้นมากแค่หลักนาทีหรือวินาทีเท่านั้นเองครับฮะเข้าใจละนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใช้ F16 หรือ Gripen ครับเครื่องบินพวกนี้ไม่ได้มีดีแค่บินเร็วเหนือเสียงนะครับแต่มันมีระบบเซ็นเซอร์และพอร์ตชี้เป้าที่สามารถสแกนหาความร้อนจากฐานยิงจรวดที่เพิ่งยิงออกไปได้จากระยะไกลเลยคือจับความร้อนจากท้ายจรวดได้เลยเหรอคะใช่ครับพอเจอปุ๊บมันสามารถล็อกเป้าและทิ้งระเบิดนำวิถีลงมาทำลายได้ทันทีก่อนที่รถ BM21 จะทันได้สตาร์ทเครื่องหนีด้วยซ้ำว้าวการใช้กำลังทางอากาศจึงไม่ใช่การเล่นใหญ่นะครับแต่เป็นวิธีเดียวที่จะตัดไฟแต่ต้นลมได้ทันเวลาก่อนที่จรวดเหล่านั้นจะตกลงมาใส่ฐานราบของเราครับ เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าความเร็วในการประมวลผลและการเข้าถึงเป้าหมายคือหัวใจสำคัญจริงๆครับผมแต่ทีนี้นะคะพอท้องฟ้าถูกควบคุมได้แล้วข้อมูลในรายงานก็พาเราขยับมาที่สมรภูมิที่2ค่ะซึ่งเป็นการรบภาคพื้นดินแบบเต็มรูปแบบที่ปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์ขยับมาทางสุรินทร์นะครับใช่ค่ะรายงานระบุว่าที่นี่มีการใช้รถถังหลัก VT4 ปืนใหญ่สนามและปืนโขรกเพื่อภารกิจควบคุมพื้นที่และยิงสนับสนุนทหารราบตรงนี้เป็นการรบแบบดั้งเดิมที่หนักหน่วงมากครับตรงนี้เลยค่ะที่มันน่าสนใจมากๆคือพออ่านถึงตรงนี้ดิฉันเกิดข้อสงสัยว่า
ในเมื่อเรามีเครื่องบินรบที่คุมความได้เปรียบทางอากาศอยู่แล้วทำไมเรายังต้องเสี่ยงส่งรถถังคันโตๆกับทหารราบเข้าไปลุยในพื้นที่ป่าเขาอีกคะปล่อยให้เครื่องบินจัดการไปเรื่อยๆไม่คือเครื่องบินยึดพื้นที่ไม่ได้ครับ อ๋อคือบินผ่านแล้วก็ผ่านไปใช่ครับ อากาศยานหรือจรวดเนี่ยมันสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างทลายฐานที่มั่น หรือกดดันไม่ให้อีกฝ่ายโผล่หัวขึ้นมาได้ แต่มันไม่สามารถลงมาตั้งด่านตรวจ ค้นหาอาวุธที่ซ่อนอยู่ในอุโมงค์หรือสถาปนาแนวเขตแดนที่ชัดเจนได้เลย อืมจริงด้วยค่ะการจะบอกว่าพื้นที่นี้เป็นของเราอย่างสมบูรณ์ คุณต้องมีคนไปยืนอยู่ตรงนั้น ซึ่งก็คือทหารราบครับ ฟังดูเหมือนทหารราบคือคนที่ต้องเดินเข้าไปถือธงปักเลยนะคะแต่แบบถ้าให้เดินเข้าไปตัวเปล่าๆในพื้นที่ที่เพิ่งปะทะกันมันคงจะพรุนแน่ๆใช่ไหมคะใช่ครับ และนั่นคือที่มาของการใช้แนวคิดอาวุธผสมเหล่าครับ ทหารราบเดินเท้าเข้าไปเฉยๆ คือเป้านิ่งที่อ่อนแอมาก ค่ะจึงต้องมีรถถังหลักอย่าง VT4 ขับประกบไปด้วย รถถังมันไม่ใช่แค่อาวุธโจมตีนะครับ แต่มันคือเกราะป้องกันเคลื่อนที่ที่สามารถรับแรงกระแทกจากกับระเบิด หรือจรวดต่อสู้รถถังได้ เหมือนโล่ที่เดินได้เลยนะคะ ถูกต้องครับ ในขณะเดียวกันปืนใหญ่สนามที่อยู่แนวหลัง ก็ทำหน้าที่ยิงถล่มเพื่อเคลียร์เส้นทางข้างหน้าไปเรื่อยๆ ทหารราบ รถถัง และปืนใหญ่จึงต้องทำงานสอดประสานกัน ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป การรุกคืบเพื่อคุมพื้นที่ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับ เข้าใจลึกซึ้งเลยค่ะรถถังคือโล่ปืนใหญ่คือดาบส่วนทหารราบคือผู้เข้าไปยึดครอง เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ทีนี้พอพูดถึงการคุมพื้นที่ ข้อมูลก็นำเรามาสู่สมรภูมิที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ คือบริเวณช่องจอมถึงโอสเมดจุดนี้สำคัญมาก รายงานระบุว่าจุดนี้มีการระดมสรรพกำลังทั้งรถถัง VT4 ปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องหรือ MLRS มาไว้รวมกันเลยนะคะ ใช่ครับ จัดเต็มมากตรงนี้ ดิฉันขอมองในมุมต่างนิดนึงนะคะ แนวชายแดนมันยาวเป็นร้อยกิโลเมตรทำไมถึงต้องเอาอาวุธหนักๆมากมายขนาดนี้ไปกระจุกรวมกันอยู่ที่จุดเดียวล่ะคะ มันไม่ถือการเปิดช่องโหว่ให้พื้นที่อื่นหรือเสี่ยงต่อการโดนกวาดรวดเดียวหรอคะ อืม ถ้าเรามองแค่แผนที่2มิติอาจจะรู้สึกแบบนั้นครับ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับ ในทางภูมิรัฐศาสตร์ ช่องจอมถึงโอซาเมดเนี่ย คือสิ่งที่เราเรียกว่าโชคพอยต์หรือคอขวดทางยุทธศาสตร์ครับ ข้อขวดที่ว่านี่คือยังไงคะ มันไม่ใช่แค่พื้นที่ว่างเปล่าริมชายแดนครับ แต่มันคือประตูใหญ่ที่เชื่อมต่อถนนหลวง และเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่สำคัญที่สุดในบริเวณนั้น ใครก็ตามที่คุมประตูบานนี้ได้ จะสามารถเคลื่อนทัพใหญ่หรือส่งเสบียงได้อย่างอิสระเลย อ๋อ คือถ้าได้จุดนี้ไปก็ได้เปรียบมหาศาลเลย ใช่ครับ การเอากำลังไปกระจุกที่นี่จึงไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นยุทธวิธีที่เรียกว่าการป้องปรามครับ การป้องปรามในที่นี้ หมายถึงการทำให้ข้าศึกกลัวจนไม่กล้าบุกใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ มันคือการส่งสัญญาณเตือนที่ดังที่สุดโดยไม่ต้องลั่นไกลเลย คุณเอารถถังรุ่นท็อปและระบบจรวดที่มีอำนาจทำลายล้างสูงไปจอดขวางประตูไว้ เหมือนเอาการ์ดตัวใหญ่ๆไปยืนขวางประตู แบบนั้นเลยครับ เพื่อบอกอีกฝ่ายว่า ถ้าคุณคิดจะเปิดประตูบานนี้ คุณต้องแลกด้วยความสูญเสียระดับมหาศาล มันคือการล็อกประตูด้วยแม่กุญแจที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อบีบให้อีกฝ่ายต้องล้มเลิกความตั้งใจ หรือไม่ก็ต้องเสียเวลาอ้อมไปใช้เส้นทางอื่น ที่ธุรกันดารและเคลื่อนทัพได้ยากกว่ามากครับ เป็นจิตวิทยาทางการทหารที่เฉียบขาดมากค่ะ ทีนี้พอพูดถึงอาวุธที่มีอำนาจการป้องปรามสูง รายงานก็นำเราขยับมาที่สมรภูมิที่ 4 ค่ะ บริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งข่าวระบุว่าเป็นดงปืนใหญ่เลยนะคะ ครับผม ดงปืนใหญ่จริง มีการระดมยิงปืนใหญ่หนัก และที่น่าสังเกตคือ เราเห็นชื่อของจรวดหลายลำกล้อง SR4 MLRS อีกแล้วค่ะ โผล่มาอีกแล้ว ใช่ค่ะ เราเห็นมันมาตั้งแต่ภูมะเขือจนถึงช่องจอม อยากให้ช่วยอธิบายกลไกทางฟิสิกส์และยุทธวิธีให้เห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะว่า การโดนระดมยิงด้วยจรวด MLRS มันสร้างผลกระทบที่ต่างจากการโดนกระสุนปืนใหญ่ธรรมดาตกใส่ยังไงคะทำไมมันถึงเป็นคีย์เวิร์ดที่โผล่มาแทบทุกสมรภูมิเลย ความแตกต่างมันอยู่ที่แนวคิดการทำลายล้างเลยครับ ปืนใหญ่สนามทั่วไปถูกออกแบบมาเพื่อยิงเป้าหมายเฉพาะจุด คุณเล็งพิกัดอาคารนี้หรือรถถังคันนี้ แล้วยิงให้โดน ค่ะ คือเน้นความแม่นยำทีละจุด แต่วิธีคิดของ MLRS หรือระบบจรวดหลายลำกล้อง คือการทำลายแบบครอบคลุมพื้นที่ครับ ลองนึกภาพตารางกิโลเมตรบนแผนที่นะครับ
อือฮึ MLRS สามารถยิงจรวดหลายสิบลูก ซึ่งภายในจรวดเหล่านั้นอาจจะมีระเบิดลูกปลายย่อยๆ อีกเป็นร้อยๆ ลูก ตกลงมากระจายตัวเต็มพื้นที่ตารางกิโลเมตรนั้น พร้อมๆ กันภายในเวลาไม่กี่วินาที โหแบบนั้นมันก็คือการลบพิกัดนั้นออกจากแผนที่ไปเลยสิคะเนี่ย ใช่ครับ ในทางกายภาพมันคือการลบตารางกริดนั้นทิ้งไปเลย ไม่มีที่ว่างให้หลบซ่อนหลังโขดหินหรือต้นไม้ เพราะแรงอัดและสะเก็ดระเบิดมันกระจายตัวครอบคลุมทุกตารางนิ้วเลยครับ น่ากลัวมากค่ะ และที่น่ากลัวกว่าผลทางกายภาพคือผลทางจิตวิทยาครับ การที่ฐานราบต้องติดอยู่ในพื้นที่ที่โดนถล่มแบบครอบคลุมพื้นที่ มันสร้างความหวาดกลัวระดับฝังรากลึกเลยนะครับ อืม คงทำอะไรไม่ถูกเลย ใช่ครับ เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่า ความตายตกลงมาจากฟ้าเป็นสายฝน และไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้เพื่อป้องกันตัวเองเลย มันคือการทำลายขวัญและกำลังใจของฝั่งตรงข้ามแบบเด็ดขาดที่สุดครับ ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันคือพายุเหล็กดีๆนี่เองค่ะ ครับผม ทีนี้ใกล้ๆกับจุดที่ดุเดือดอย่างปราสาทตาควาย ข้อมูลในรายงานพาเรามาสู่สมรภูมิที่ 5 ค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นตัวแปรสำคัญที่คอยชี้ชะตาพื้นที่รอบๆทั้งหมด นั่นคือเนิน 350 ค่ะ อ๋อ เนิน 350 จุดนี้เดือดไม่แพ้กัน ข้อมูลระบุว่ามีการแย่งชิงเนินเขานี้อย่างดุเดือด มีทั้งการยิงปืนใหญ่ ปืนโครก และการใช้อากาศยานเข้าสนับสนุน เพราะมันคือจุดสูงยุทธศาสตร์ ครับ มันเหมือนเกมราชาแห่งเนินเขาหรือ King of the Hill เลยนะคะ ดิฉันขอถามตรงๆเลยนะคะ ในยุคที่เรามีโดรนบินว่อน มีเครื่องบินรบ มีดาวเทียมที่ซูมเห็นป้ายทะเบียนรถได้ ทำไมทหารยังต้องไปหลั่งเลือดแย่งชิง เนินเขาดินเหมือนในหนังสงครามโลกครั้งที่ 2 อยู่อีกคะ มันยังจำเป็นจริงๆเหรอคะ เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากครับ หลายคนก็สงสัยแบบนี้ แต่ความจริงคือ แม้ว่าเทคโนโลยีเซ็นเซอร์หรือดาวเทียมจะล้ำหน้าไปแค่ไหน แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องสภาพอากาศ และระยะเวลาที่อยู่เหนือเป้าหมายครับ อ๋อ คือมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ถูกต้องครับ ดาวเทียมไม่ได้ลอยอยู่เหนือพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนเครื่องบินหรือโดรนก็ต้องกลับไปเติมน้ำมันหรือชาร์จแบตเตอรี่ แต่เนินเขามันตั้งอยู่ตรงนั้นตลอดไปครับ การยึดเนิน 350 ได้ หมายถึงการได้ดวงตาที่ไม่มีวันหลับครับ ดวงตาที่คอยมองให้ปืนใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ปืนใหญ่หรือจรวด MLRS ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ แม้จะมีพลังทำลายล้างลบพิกัดตารางกิโลเมตรได้ แต่วิธีการยิงของมันเป็นเส้นโค้งข้ามภูเขานะครับ ตัวคนยิงที่อยู่หลังเขาไม่มีทางมองเห็นเป้าหมายได้เลย จริงด้วยค่ะ ยิงข้ามเขาไปตาบอดแน่ ถ้าไม่มีคนคอยบอกพิกัด อาวุธทำลายล้างพวกนี้ก็เป็นแค่ยักษ์ตาบอดครับ ทหารที่อยู่บนจุดสูงสุดอย่างเนิน 350 จะเป็นคนชี้เป้า ตรวจสอบความแม่นยำและปรับแก้พิกัดการยิงแบบวินาทีต่อวินาทีเลย สำคัญมากจริง การเสียเนิน 350 ไป จึงไม่ได้แปลว่าแค่เสียพื้นที่บนภูเขานะครับ แต่หมายถึงอาวุธสนับสนุนทั้งหมดของคุณจะถูกตัดการมองเห็นทันที ใครคุมจุดสูงข่มได้ คนนั้นคุมกระดานหมากรุกบริเวณนั้นทั้งหมดครับ ๆ เข้าใจทะลุปลุกโปร่งเลยค่ะ เนินเขาไม่ใช่แค่ที่ตั้งรับ แต่มันคือเสาอากาศและดวงตาของทั้งกองทัพเลย เป๊ะเลยครับ ซึ่งพอเราเข้าใจแนวคิดเรื่องการหาจุดที่ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ มันก็อธิบายสิ่งที่เราเปิดประเด็นกันไว้ตอนต้นรายการได้พอดีเลยค่ะ ข้อมูลในสมรภูมิที่ 6 คาสิโนริมเฮงที่โอซาเมดที่เราเกริ่นกันไปแล้วว่ามันถูกโจมตีด้วยเครื่องบินกริปเพน วนกลับมาที่คาสิโนนะครับ ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะคะ อยากให้ช่วยขยายความกลไกตรงนี้หน่อยค่ะว่ากระบวนการดัดแปลงอาคารพลเรือนให้เป็นเป้าหมายทางทหาร มันมีหลักคิดทางวิศวกรรมหรือยุทธวิธีเบื้องหลังยังไงทำไมเขาไม่ไปตั้งแคมป์ในป่าเหมือนสมัยก่อนคะ นี่คือภาพสะท้อนของการรบยุคใหม่ที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ในอดีตเนี่ยกองทัพอาจจะไปตั้งฐานในป่า แต่ปัจจุบันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบสื่อสารดาวเทียม และเซิร์ฟเวอร์ข้อมูลต้องการพลังงานไฟฟ้าที่เสถียรมากครับ ต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ใช่ครับ อาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่อย่างคาสิโนหรือแม้แต่โรงพยาบาล มักจะมีการออกแบบโครงสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กที่หนาแน่น มีชั้นใต้ดิน มีระบบระบายอากาศ และมีเครื่องปั่นไฟสำรองขนาดใหญ่ ค่ะ มันจึงเป็นโครงสร้างสำเร็จรูปที่สมบูรณ์แบบสำหรับการถูกยึด และดัดแปลงให้เป็นศูนย์บัญชาการ หรือแม้แต่ใช้ซ่อนฐานยิงจรวด BM-21 ครับ
แปลว่าโครงสร้างอาคารพวกนี้มันทำหน้าที่เป็นบังเกอร์ราคาแพงไปในตัวเลยใช่ไหมคะถูกต้องครับ แล้วทำไมถึงต้องเจาะจงใช้เครื่องบินกริปเพนเข้าไปโจมตีด้วยคะใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ไม่ได้เหรอคะคือพออาคารเหล่านี้ถูกใช้ทางการทหาร มันจะเปลี่ยนสถานะทางกฎหมายเป็นเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงทันทีครับ แต่ความยากคือมันมักจะตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชน หรือมีอาคารพลเรือนอื่นๆล้อมรอบอยู่อ่าฮะถ้าพลาดไปโดนตึกอื่นก็แย่เลยใช่ครับ การใช้ปืนใหญ่หรือจรวด MLRS ที่มีความคลาดเคลื่อนสูง อาจจะสร้างความเสียหายข้างเคียงหรือ collateral damage ที่ไม่สามารถยอมรับได้เลยเข้าใจละนี่จึงเป็นสาเหตุที่ต้องเรียกใช้เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 อย่าง Gripen ครับ เพราะระบบคอมพิวเตอร์และเซ็นเซอร์ของมัน สามารถนำวิถีระเบิดเจาะเกราะให้ร่วงหล่นผ่านหลังคา ลงไปทำลายเฉพาะศูนย์บัญชาการที่อยู่ชั้นใต้ดินได้ โดยที่ตึกข้างๆ แทบไม่ได้รับผลกระทบเลย โหคือแม่นยำขนาดนั้นเลยอ่ะครับผม มันคือการผ่าตัดด้วยมีดหมอที่มีความแม่นยำสูง แทนการใช้ค้อนทุบครับ เป็นการเลือกใช้เครื่องมือที่พิถีพิถันมากค่ะคราวนี้เรามาถึงสมรภูมิสุดท้ายในรายงานค่ะซึ่งเป็นจุดที่ทำเอาดิฉันต้องขมวดคิ้วเลยเพราะเราคุยกันเรื่องภูเขาป่าและอาคารพาณิชย์มาตลอด เปลี่ยนบรรยากาศแล้วครับ ใช่ค่ะเพราะข้อมูลจุดที่ 7 ระบุถึงแนวรบทางทะเลบริเวณอ่าวไทยถึงเกาะกงจังหวัดตราดข้อมูลระบุว่ามีการนำปืนเรือขนาด 76 มิลลิเมตรมาใช้ยิงกดดันฐานปืนใหญ่ชายฝั่งและป้องกันเรือรบความขัดแย้งตามแนวชายแดนบนบกมันทะลุออกไปในทะเลได้ยังไงคะเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาเลยครับ คือเราต้องมองแผนที่ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นครับ เส้นเขตแดนประเทศไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายหาด แต่มันลากยาวออกไปในทะเลด้วย อ๋อจริงด้วยค่ะถ้าคุณเอาแต่ตั้งรับในพื้นที่ปากเขา แต่ปล่อยให้แนวทางทะเลเปิดโล่ง ฝั่งตรงข้ามสามารถส่งเรือรบอ้อมมาด้านข้าง หรือที่เรียกว่าการตีขนาบข้าง เพื่อยิงถล่มแนวหลังของคุณจากกลางทะเลได้เลย ดังนั้นการรบทางบกที่สมบูรณ์แบบจึงต้องปิดรอยรั่วทางทะเลด้วยครับ แล้วบทบาทของปืนเรือ 76 มิลลิเมตรมันเข้ามาเสริมมิติการรบตรงนี้ยังไงคะลองจินตนาการว่าปืนเรือ 76 มิลลิเมตรก็คือปืนใหญ่สนามที่สามารถแล่นไปมาบนผิวน้ำได้ครับเป็นปืนใหญ่ที่วิ่งบนน้ำได้ ใช่ครับ ข้อได้เปรียบของมันคือความคล่องตัว มันสามารถแล่นด้วยความเร็วสูงไปปรากฏตัวที่มุมไหนของอ่าวก็ได้ ยิงกดดันฐานทัพโดนฝั่งของอีกฝ่าย แล้วเคลื่อนที่หนีทันที โหกวนประสาทน่าดูนะคะแบบนี้ มากครับ การคงอยู่ของเรือรบเหล่านี้ทำให้อีกฝ่ายต้องผวังหน้าผวังหลังไม่กล้าทุ่มกำลังทั้งหมดไปที่ชายแดนทางบก เพราะต้องคอยระวังการโดนตลบหลังจากทางทะเลด้วยครับ 7 สมรภูมิมาต่อกัน ข้อมูลส่วนสรุปของรายงานฉบับนี้ ได้นิยามเหตุการณ์ทั้งหมดว่า เป็นการรบ 3 มิติเต็มรูปแบบใช่ครับ ครบทุกมิติเลย เพราะมีการใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์จากทั้ง 3 เหล่าทัพพร้อมกัน กองทัพอากาศบนฟ้าอย่าง F-16 Gripen กองทัพบบกบนดินอย่าง VT-4 MLRS และการแย่งชิงจุดสูงข่ม แล้วก็กองทัพเรือในน้ำอย่างปืนเรือ 76 มิลลิเมตรพอมองแบบนี้มันไม่ใช่แค่การเอาปืนมายิงกันประพราย แต่มันเหมือนการประสานวงออร์เคสตราขนาดมหึมาเลยนะคะเนี่ย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และนั่นคือความท้าทายที่แท้จริงของการรบยุคใหม่เลย การมีเครื่องดนตรีที่ราคาแพงที่สุด หรือมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ไม่ได้การันตีว่าคุณจะรบชนะนะครับ แล้วหัวใจสำคัญคืออะไรคะ หัวใจสำคัญของสงคราม3มิติคือ ระบบโลจิสติกและการสื่อสารครับ ลองคิดดูนะครับทหารราบบนเนิน 350 ต้องวิทยุเรียกพิกัดให้ปืนใหญ่ยิง ค่ะ ในขณะเดียวกันเรดาร์ต้องตรวจจับการยิงสวนปรับเพื่อส่งข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ของ F-16 ให้บินไปทิ้งระเบิด และทั้งหมดนี้ต้องเช็คพิกัดไม่ให้ไปโดนเรือรบฝ่ายเดียวกันที่กำลังยิงสนับสนุนอยู่ริมชายฝั่งด้วย โห ฟังดูวุ่นวายมากเลยค่ะ ใช่ครับ ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นพร้อมกันแบบเรียลไทม์การทำให้3เหล่าทัพสื่อสารกันเป็นภาษาเดียวและไร้รอยต่อได้ นี่แหละครับคือนิยามของคำว่าสงครามเต็มรูปแบบที่แท้จริง เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เราเห็นกลไกเบื้องหลังที่สลับซับซ้อนมากๆค่ะ ข้อมูลชุดนี้พาเราไล่เรียงตั้งแต่การใช้ความเร็วของอากาศยานเพื่อตัดหน้าต่างการโจมตี การใช้รถถังเพื่อยึดครองพื้นที่เชิงกายภาพ ครับ การชิงความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ ไปจนถึงการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างทางวิศวกรรมของพลเรือน และการปิดจุดอ่อนทางยุทธวิธีในทะเล
ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้นะคะมีประเด็นหนึ่งที่เราถกกันไปแล้วดิฉันรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนั่นคือเรื่องของจุดสูงข่มอย่างเนิน350ที่เราบอกว่าใครคุมที่สูงได้คนนั้นคุมเกมเพราะได้เปรียบเรื่องวิสัยทัศน์และการชี้เป้าครับผมแต่ในอนาคตอันใกล้ที่เทคโนโลยีทางการทหารกำลังก้าวไปสู่ยุคของฝูงโดรนอัตโนมัติที่สามารถบินกระจายตัวเต็มท้องฟ้าเพื่อสแกนพื้นที่ทุกตารางนิ้วแบบ360องศาหรือแม้แต่การรบในโลกไซเบอร์ที่สามารถแฮ็กเข้าไปปิดตาเรดาร์ของศัตรูได้จากอีกซีกโลกเป็นไปได้สูงมากครับมันชวนให้ตั้งคำถามนะคะว่านิยามของคำว่าจุดสูงข่มหรือไฮกราวในสมรภูมิยุคต่อไปมันยังจะเป็นก้อนหินหรือภูเขาทางภูมิศาสตร์อยู่อีกไหมหรือมันจะกลายเป็นพื้นที่เสมือนจริงบนเซิร์ฟเวอร์หรือบนชั้นบรรยากาศที่มองไม่เห็นน่าสนใจนะคะว่ายุทธวิธีเหล่านี้จะวิวัฒนาการต่อไปอย่างไรสำหรับข้อมูลรายงานชุด7สมรภูมิเดือดในวันนี้เราคงต้องขอจบการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ